ถ้าถูกใจกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องไฟคิดชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมารีโนเวทห้องครัวกันนะครับอันนี้เป็นห้องครัวที่เราใช้กันมานานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรับปรุงนะครับรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงจะดูดีขึ้นแค่ไหนนะครับติดตาม
ฝากช่องพันชิคชาแนลนะครับใครที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามนะครับก็